เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่ามีไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ที่หน้าปัดนะครับเวลาเครื่องยนต์มันติดเครื่องนะครับนั่นก็แปลว่าตัวของตัวไดชาร์จเนี่ยมันมีปัญหาไดมันจะมีอยู่2ตัวนะคือไดสตาร์ททำหน้าที่สตาร์ทเครื่องนะทำหน้าที่หมุนเครื่องแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือไดชาร์จทำหน้าที่ปั่นไฟนะไปเลี้ยงในระบบต่างๆที่ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนที่มันเหลือใช้เนี่ยมันก็จะเอาไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่นะครับเมื่อแบตเตอรี่มีการชาร์จถึงจุดที่มันเต็มเนี่ยมันก็จะตัดการทำงานของตัวไดชาร์จนะมันก็จะเป็นลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะมันก็จะเป็นวิธีการเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับป้องกันไม่ให้ตัวของอุปกรณ์เสียหายไม่ว่าจะเป็นตัวของแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อยู่ในรถยนต์ได้รับความเสียหายนะฉะนั้นความสำคัญของตัวไดชาร์จเนี่ยมันก็จะมีความสำคัญมากๆเลยนะจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นไดชาร์จไดสตาร์ทแบตเตอรี่นะตัว3อย่างเนี่ยจะควบคู่กันในการทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดและก็ใช้งานออกไปเรื่อยๆนะฮะผมทำการเทสนะก็วิธีการเทสก็เหมือนที่ผมเคยบอกนะวิธีง่ายๆเลยนะถอดขั้วลบออกนะครับในขณะที่เครื่องยนต์กำลังติดเครื่องนะถ้าถอดออกปุ๊บเครื่องยนต์ยังทำงานได้อยู่นั่นก็แปลว่าระบบไดชาร์จเราดีนะอยู่แต่ว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันชาร์จพอหรือไม่พออีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคือมันทำงานนะถ้าเราถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับถ้าเป็นเชิงลึกเข้าไปอีกนะมันก็จะมีการเทสว่าเวลาเราเปิดไฟเปิดแอร์เนี่ยไดชาร์จมันพอไหมนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปนะครับส่วนเรื่องที่ว่ามันทำงานหรือไม่ทำงานเนี่ยก็คือเทสกันแบบง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากมายนะใช้แค่ประแจที่คายขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบนะขั้วลบอย่างเดียวนะทักคายออกไปเลยนะครับในขณะที่เครื่องยนต์กำลังติดเครื่องนะครับคายมันออกไปนะถ้าเครื่องยนต์ติดเครื่องโดยที่ขั้วแบตเตอรี่เนี่ยถูกถอดออกไปแล้วเนี่ยนั่นก็แปลว่าระบบไดชาร์จทำงานได้ดีอยู่นะครับแล้วก็ถ้าถอดออกเครื่องยนต์ดับนั่นก็แปลว่าระบบไดชาร์จเนี่ยมันทำงานผิดปกติแล้วเราต้องถอดออกมาเพื่อจะทำการเช็คดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้างรถที่เป็นแบบของวันนี้ก็คือ Isuzu D-Max นะครับตัวนี้เป็นค่าย Isuzu แต่ว่าความพิเศษของมันเนี่ยตัวของอุปกรณ์ที่มันเสียเนี่ยมันจะคล้ายๆกับของ Vigo เลยนะฮะวิธีการถอดก็ถอดไม่ยากนะครับผมที่ผมคลายน็อตล็อกตัวของแผงไดโอดนะครับตัวนี้คือแผงไดโอดนะครับรูปร่างหน้าตามันคล้ายๆกับตัวโตโยต้าเลยนะฮะเนื่องจากว่า ND เป็นคนทำไดชาร์จให้นะฮะรูปร่างหน้าตามันก็จะคล้ายๆกันเราสามารถเอาแผงไดโอดของ Toyota มาแปลงใส่ของ Isuzu ได้นะครับโดยการเจาะน็อตที่เป็นหลักไฟ12โวลต์นะก็สามารถทำได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวให้ดูนะฮะถ้าไม่มีแผงไดโอดของ Isuzu ก็เอาแผงไดโอดของ Toyota ใส่กันได้นะครับใส่กันได้นะแต่ว่าต้องมีวิธีการแปลงนิดหนึ่งนะครับในส่วนของตัวแผงไดโอดนะครับผมเคยอธิบายไปหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะว่ามันทำงานยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดูในเพลย์ลิสต์ของToyota Vigo นะฮะหรือว่า Toyota Vios นะมีนะมีแน่นอนนะครับในตัวของแผงไดโอดนะครับการตัดสายไฟที่เชื่อมระหว่างแผงไดโอดกับชุด
ขดลวดสเตเตอร์นะที่อยู่ข้างในไดชาร์ตเนี่ยผมก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับว่าวิธีการตัดยังไงนะคือตัดมันออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการยกของตัวแผงไดโอดขึ้นไปได้เลยนะครับตัวแผงไดโอดนั้นเวลามันเสียเนี่ยมันจะมีการผลิตไฟที่ไม่เต็มที่นะครับไม่เต็มที่มันก็จะทำให้การทำงานของไดชาร์ตเนี่ยด้อยประสิทธิภาพลงไปเยอะเลยนะแล้วก็สิ่งที่ตามมานะเวลาแผงไดโอดมันเสียนะครับตัวนี้คือแผงไดโอดนะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นของใหม่ฝั่งขวามือของผมเนี่ยเป็นของเก่านะที่ผมถอดออกมานะครับพอมันเสียเนี่ยรถเนี่ยแอร์เนี่ยจะเริ่มไม่ค่อยเย็นนะไฟหน้าก็จะไม่สว่างมากนะครับแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยไม่ค่อยได้ดีเท่าที่ควรนะครับนั่นเป็นผลของตัวของไดชาร์ตนะครับมันเสื่อมสภาพมีหลายคันเลยนะที่มีปัญหาเรื่องรถวิ่งไม่ออกนะเนื่องจากว่าตัวของไดชาร์ตเนี่ยมันเสื่อมสภาพนะมันก็เลยทำการผลิตไฟป้อนเข้าสู่ในระบบของอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องที่ควบคุมเครื่องเนี่ยมันทำงานได้ไม่ดีนะครับมันทำงานได้ไม่นิ่งนะครับผลที่ได้ก็คือการขับขี่เนี่ยแย่มากนะแล้วก็แอร์ไม่เย็นนะเปิดไฟหน้าก็ไม่ค่อยสว่างนะบีบแต่ก็ไม่ค่อยจะดังนะครับนั่นนะครับคือเป็นสิ่งที่มันตามมาเป็นลูกโซ่หรือว่าเปิดไฟเลี้ยวบางครั้งมันค้างนะแทนที่มันจะกระพริบนะมันค้างไปเลยนะเพราะว่าไฟมันมันต่ำกว่า12โวลต์นะมันจึงเป็นแบบนั้นนะครับถ้าจะให้ดีๆเนี่ยมันจะต้องชาร์จนะครับอย่างต่ำเลยนะฮะ12.8 โวลต์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราเปิดไฟเนี่ยมันจะต้องคงที่นะคือไม่ต่ำกว่า12.8 โวลต์นะครับหรือมันอาจจะพีคขึ้นไปถึง13.5 โวลต์นะแต่ควรไม่เกิน14 โวลต์ถ้าเป็น14 โวลต์14 โวลต์จุด5 โวลต์นะ 14.5 โวลต์ขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ในรถที่ใช้กระแสไฟที่เยอะมากนะอย่างเช่นรถเครื่องเสียงนะรถเครื่องเสียงเนี่ยมันต้องการ14 โวลต์ไปเลยนะก็คือมันต้องเปิดเครื่องเสียงให้มันดังนะครับมันต้องใช้ไฟเยอะมากนะครับแต่ไอ้พวกนี้เวลามันพีคขึ้นไปเยอะๆเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้ามันก็จะพังแหลกเหมือนกันเลยนะครับมันจะต้องมีการดรอปตัวของแบตเตอรี่นะครับก็คือมันก็มีวิธีนะสมัยก่อนผมเคยแก้ปัญหาให้รถเครื่องเสียงนะผมก็ตกใจเหมือนกันนะฮะเขาผ่าแบตเตอรี่ออกมาเป็น1 โวลต์นะก็งงเหมือนกันนะช่างไทยมันเก่งจริงๆนะฮะผมก็ยอมรับเลยนะคือจาก12 โวลต์ก็ผ่าให้เหลือ1 โวลต์นะให้มันกลายเป็น13 โวลต์หรือว่าผ่าให้เหลือ2 โวลต์นะบางคันเหลือ2 โวลต์เป็น14 โวลต์เอากับเขาสินะฮะก็ผมก็งงเหมือนกันนะว่าโอ้มันก็ทำได้เหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะผิดหลักการนะอาจจะผิดหลักการแต่ว่าเขาก็ทำนะเครื่องเสียงเขาดังดีด้วยนะอยู่ตอนสมัยที่รถเครื่องเสียงเฟื่องฟูนะอันนั้นคือวิธีการของเขาบางครั้งก็เขาก็จ้างมาใส่ไดชาร์จอีกลูกหนึ่งนะเอาไดชาร์จพวกพลังเยอะๆนะอย่าง180 แอมป์เนี่ย120 แอมป์150 แอมป์180 แอมป์มาใส่นะใส่เข้าไปอีกลูกหนึ่งนะก็เป็นวิธีการที่เขาทำกันนะอาจจะไม่ถูกต้องนะแต่ว่าเขาจ้างทำเหมือนเขาจ้างผมทำผมก็ต้องทำนะคือเอาเงินมาเนี่ยก่อนอื่นเลยเอาเงินมาเนี่ยผมทำได้หมดแหละครับทำได้หมดทุกอย่างนะบอกให้ผมทำไดชาร์จนะ14 โวลต์ผมก็ทำออกมานะจะใช้ได้หรือไม่ได้คุณสั่งมาผมก็ทำไปอันนี้เป็นเรื่องสมัยตอนเป็นเด็กนะครับเอามันนอกเรื่องไปแล้วนะนอกเรื่องไปนะหลังจากที่เรานะครับ
ใส่ตัวแผงไดโอดเข้าไปแล้วก็ต้องมีการเชื่อมนะระหว่างขดลวดที่ออกมามันจะเป็น3เส้นนะเป็น3เส้นคล้ายๆกับไฟ3เฟสนั่นแหละครับนะหลักการคล้ายๆกันนะครับเราก็เชื่อมให้มันติดกันนะครับเพื่อเป็นการทำครั้งเดียวนะก็คือเราก็เปลี่ยนฐานไปเลยนะตัว2ฐานของมันเนี่ยมันจะเชื่อมตัวฐานไว้ที่2ฐานนะเราก็ต้องบัดกีมันออกไปนะขั้นตอนในการบัดกีอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับจะต้องเอาละลายตะกั่วที่เชื่อมต่อระหว่างสายไฟของฐานไดชาร์จนะแล้วก็ตัวของ2ฐานออกไปนะครับอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับในการบัดกีมันออกนะครับขนาดของฐานของไดชาร์จคันนี้เนี่ยยังเหลืออยู่ประมาณ 40% นะฮะแล้วก็เปลี่ยนออกไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหรือในครั้งต่อไปนะครับก็ทำการเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าในการเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ยากเท่าไหร่นะฮะแล้วก็บัดกรีมันออกปุ๊บเราก็เอาตัวใหม่เข้ามานะแล้วก็บัดกรีมันเข้าไปนะครับในการเชื่อมตะกั่วเนี่ยต้องระมัดระวังนะอย่าให้ตะกั่วเนี่ยมันไหลลงไปที่สายไฟที่ต่อกับฐานนะเดี๋ยวมันจะกดฐานไม่ลงนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับสรุปนะครับในการที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วไฟรูปแบตเตอรี่โชว์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบตเตอรี่มันเสียนะครับมันเป็นเพราะว่าตัวของไดชาร์จเนี่ยมันทำงานได้ไม่ดีหรือว่ามันเสื่อมนะครับเสื่อมนะส่วนมากมันก็หลักๆเลยนะถ้าเป็นได ND นะฮะได ND ก็คือไดแบบไดเปื่อยนะฮะก็ส่วนมากเลยก็จะเป็นแผงไดโอดเสียแล้วก็ฐานนะเหลือน้อยนะนั่นก็เป็น2อะไหล่ที่จะต้องเปลี่ยนเวลามันเสียนะนี่คือขั้นตอนในการเปลี่ยนอะไหล่ของไดชาร์จนะครับ Isuzu D-Max นะครับกรอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็เราก็ทำการหมุนดูนะครับว่ามันมีเสียงอะไรไหมนะครับวิธีการง่ายๆนะฮะข้อควรระวังอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับก็คือต้องระวังในการขันฝาหลังนะครับถ้ามันค้ำหลักสายไฟเนี่ยมันจะขันไม่ลงนะเดี๋ยวมันจะทำให้ฝาหลังมันแตกได้นะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็ใส่เข้าไปในเครื่องนะครับต้องใช้เวลาในการใส่แล้วก็คล้องสายพานไดชาร์จนะครับซึ่งในการใส่เนี่ยเราอาจจะต้องใส่น็อตข้างล่างที่เป็นเบอร์14ก่อนนะครับแล้วก็ทำการใส่ตัวตั้งสายพานไดชาร์จแล้วก็ใส่สายพานเข้าไปนะครับเพื่อจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็เช็คในระบบไฟต่างๆว่า
มันพร้อมทำงานหรือเปล่านะครับผมก็วิธีการเทสง่ายๆนะถ้าเราไม่มีแอมแปร์มิเตอร์หรือว่าตัวมิเตอร์นะแอมแปร์มิเตอร์นี่ก็ไปดูในเครื่องมือเก่าผมนะก็ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะถอดแบบง่ายๆเลยนะถอดขั้วลบออกนะเครื่องยนต์ก็ยังติดอยู่นั่นก็แปลว่ามันทำงานนะแล้วก็ใส่กลับไปนะถ้าจะให้ดีก็ใช้มิเตอร์มาวัดว่ามันผลิตไฟออกไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็เปิดเทสไฟหน้าเปิดเทสแอร์ในขณะที่เราจำมิเตอร์บวกลบเข้าไปคู่ที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับขอบคุณในการติดตามชมนะเจอกับผมในใหม่คลิปหน้าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลิปนี้สวัสดีครับผม